สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องภาพวาดที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะภาพสระบัวหรืออีกชื่อคือสะพานญี่ปุ่นปี 1899 ของคลอดโมเน่ค่ะครับผมภาพนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุดภาพสระบัวที่โด่งดังมากๆของเขาเลยนะครับใช่ค่ะแล้วที่น่าทึ่งคือเขาไม่ได้แค่วาดภาพสวนสวยๆนะคะแต่เขาลงทุนสร้างสวนกิเวอร์นี่ทั้งหมดขึ้นมาเองเลยเพื่อเป็นแบบวาดภาพโดยเฉพาะนั่นสิครับเหมือนสร้างสตูดิโอธรรมชาติส่วนตัวเลยก็ว่าได้นะฮะจริงๆค่ะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันลึกลงไปอีกนิดจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาวิเคราะห์ภาพนี้นะคะว่าเบื้องหลังภาพที่ดูสวยงามสงบนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างทั้งเรื่องแนวคิดเทคนิคหรือสัญลักษณ์ต่างเริ่มจากตัวศิลปินโมเน่ก่อนนะครับตอนที่เขาวาดภาพเนี่ยคือปี 1899 เนี่ยเขาอยู่ที่กิเวอร์นี่มาสักพักใหญ่แล้วตั้งแต่ปี 1883ก็นานพอสมควรเลยนะคะครับแล้วส่วนนี้ก็กลายเป็นเหมือนหัวใจสำคัญในงานช่วงหลังๆของเขาเลยแล้วช่วงนั้นบรรยากาศในฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าเป็นยุคเบลเอพอกพอดีใช่ครับยุคเบลเลพอกก็เป็นช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นยุคที่ศิลปะวัฒนธรรมค่อนข้างเฟื่องฟูมีความหวังความรุ่งเรืองอยู่เหมือนกันบรรยากาศแบบนี้มันส่งผลต่อภาพไหมคะความสงบความงามในภาพนี้ก็เป็นไปได้ครับอาจจะมีส่วนแต่หลักๆเลยคือโมเน่ตอนนั้นเขากำลังหมกมุ่นกับการสำรวจสวนของตัวเองแบบจริงจังมากเขาใช้เวลาเยอะมากในการสังเกตแสงสีที่มันเปลี่ยนไปตลอดวันตลอดฤดูฮะซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับแนวทางศิลปะของเขาพอดีเลยใช่ไหมคะคือ Impressionism ชัดเจนเลยครับภาพนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของ Impressionism เลยคือเน้นจับความประทับใจณขณะนั้นจับแสงสีบรรยากาศไม่ได้เน้นวาดให้เหมือนเป๊ะๆตามหลักการเดิมแต่เหมือนว่าภาพนี้มันมีอะไรมากกว่า Impressionism ปกติหรือเปล่าคะๆใช่ครับจุดน่าสนใจคือในปี 1899 เนี่ยเราเริ่มเห็นโมเน่พัฒนาไปอีกขั้นแล้วฝีแปรงจะดูอิสระมากขึ้นการให้ความสำคัญกับสีกับพื้นผิวมันจะเอ่อเริ่มมีความเป็นนามธรรม abstract มากขึ้นนิดๆแล้วครับอ๋อคือไม่ได้แค่บันทึกภาพตรงหน้าแต่เป็นการใส่ความรู้สึกต่อทิวทัศน์นั้นเข้าไปด้วยประมาณนั้นเลยครับรูปทรงมันจะเริ่มไม่ชัดเจนเท่าเดิมเริ่มผสมผสานกันมากขึ้นนี่เป็นสัญญาณของแนวทางที่เขาจะพัฒนาไปในงานชุดหลังๆที่เป็นนามธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าสนใจค่ะแล้วเรื่องสัญลักษณ์ล่ะคะเห็นมีสะพานญี่ปุ่นเด่นอยู่กลางภาพเลยครับสะพานญี่ปุ่นนี่เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากของการได้รับอิทธิพลจากศิลปะญี่ปุ่นหรือที่เรียกว่าจาปอนิซึมซึ่งกำลังฮิตในยุโรปตอนนั้นเหมือนเป็นการเชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตกในสวนส่วนตัวของเขาเองเลยนะคะใช่เลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวสะพานนะฮะบางทีการจัดองค์ประกอบอย่างมุมมองที่มันดูแบนๆหน่อยหรือการเน้นลวดลายดอกบัวก็อาจจะได้แรงบันดาลใจจากภาพพิมพ์ญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันแล้วตัวน้ำกับดอกบัวล่ะคะมีความหมายแฝงไหมอืมน้ำก็มักจะสื่อถึงเรื่องเวลาการไหลการเปลี่ยนแปลงหรือการสะท้อนภาพที่ไม่นิ่งส่วนดอกบัวก็แน่นอนครับความงามตามธรรมชาติความสงบความบริสุทธิ์หรืออาจจะมองถึงวัฏจักรชีวิตก็ได้โหลึกซึ้งจังทั้งหมดนี้อยู่ในส่วนที่เขาออกแบบเองเหมือนเป็นโลกจำลองใบเล็กๆเลยนะคะครับผมทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญของ Impressionism เลยคือแสงค่ะในภาพนี้แสงดูนุ่มนวลมากเลยไม่ใช่แดดเปรี้ยงใช่ครับมันเป็นแสงที่ลอดผ่านต้นไม้ลงมากระทบบนผิวน้ำอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆแสงมันจะกระจายหน่อยๆแล้ววิธีที่เขาแสดงแสงนี่สิคะน่าทึ่งมากไม่ได้ใช้สีดำทำเงาหรือสีขาวทำไฮไลท์แบบเดิมถูกต้องครับโมเน่ใช้สีนี่แหละครับสร้างแสงเงาเขาจะใช้สีต่างๆที่หลากหลายวางไว้ใกล้ๆกันเพื่อให้เกิดความรู้สึกของแสงและเงาขึ้นมาในสายตาเราเองพูดถึงสีแล้วในภาพนี่โทนเขียวกับน้ำเงินเด่นมากเลยนะคะแต่ก็มีสีอื่นแทรกอยู่ด้วยเขียวมีหลายเฉดมากครับตั้งแต่เขียวเข้มๆในเงาไปจนถึงเขียวอมเหลืองที่โดนแสงส่วนสีน้ำเงินก็ไล่เฉดตั้งแต่ฟ้าอ่อนๆไปจนถึงน้ำเงินเข้มๆในเงาสะท้อนแล้วเหมือนมีสีชมพูขาวของดอกบัวแทรกเข้ามาด้วยใช่ครับการใช้สีคู่ตรงข้ามเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับอย่างจุดสีชมพูของดอกบัวตัดกับสีเขียวหรือบางทีมีสีส้มๆเหลืองๆแซมในเงาสีน้ำเงินนิดๆมันช่วยทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาไม่แบนแล้วเทคนิคฝีแปรงสั้นๆที่เต็มๆไว้ล่ะคะ
อันนี้คือเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะ อันนี้สำคัญมากครับ เป็นเทคนิคที่เรียกว่า optical mixing คือสีมันไม่ได้ผสมกันจริงๆบนผ้าใบ แต่ฝีแปรงเล็กๆพวกนี้จะไปผสมกันในสายตาของคนดูเอง เมื่อมองจากระยะที่เหมาะสม อ๋อทำให้รู้สึกเหมือนผิวน้ำมันระยิบระยับเคลื่อนไหวได้จริงๆ ใช่ครับ สร้างความรู้สึกแบบนั้นเลย มาถึงเรื่ององค์ประกอบภาพกันบ้างค่ะสะพานโค้งกลางภาพนี่เด่นมากเลยครับสะพานเป็นจุดนำสายตาชั้นดีเลย แล้วก็สร้างสมดุลกับภาพ โค้งของสะพานกับเงาในน้ำเนี่ยเกือบจะเป็นวงกลมเลยนะฮะ มันช่วยรวมองค์ประกอบอื่นๆเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็มีทั้งแนวตั้งของพวกต้นไม้ริมสระกับแนวนอนของผิวน้ำแล้วก็ตัวสะพานเอง ดูสมดุลดีค่ะ แต่ก็ไม่แข็งทื่อครับ มันมีความสมดุลแบบธรรมชาติ แล้วก็มีความลึกชัดเจนนะฮะ มีฉากหน้าฉากกลางฉากหลัง ชวนให้เรามองเข้าไปในภาพ แล้วสังเกตไหมครับว่าขอบภาพมันเหมือนถูกตัดออกไป ใช่ค่ะ เหมือนภาพมันยังขยายออกไปได้อีกนอกกรอบ นั่นแหละครับทำให้รู้สึกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโลกที่ใหญ่กว่านั้น สรุปแล้วภาพสระบัวหรือสะพานญี่ปุ่นเนี้ยก็ไม่ใช่แค่ภาพทิวทัศน์สวยๆแต่เป็นการแสดงถึงความทุ่มเทของโมเน่จริงๆนะคะที่สร้างโลกของตัวเองขึ้นมาเพื่อศึกษาและบันทึกธรรมชาติครับ เป็นการผสมผสานเทคนิค Impressionism ที่เริ่มจะมีกลิ่นอายความเป็นนามธรรมมากขึ้น แล้วก็มีการใช้สัญลักษณ์ การเล่นกับแสง สีองค์ประกอบอย่างเชี่ยวชาญจริงๆ สิ่งสำคัญที่เราได้จากการคุยกันวันนี้คือโมเน่ไม่ใช่แค่เจอทิวทัศน์เนี้ยแต่เขาสร้างมันขึ้นมาเลยนะคะใช่ครับ แล้วการที่เขาจดจ่ออยู่กับที่เดิมๆซ้ำๆเนี่ยทำให้เขามองเห็นรายละเอียด ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามไป นี่คือพลังของชุดภาพสาบัวของเขาเลย ฟังแล้วก็ชวนคิดนะคะว่าถ้าเราลองใช้เวลาอยู่กับสถานที่เดิมๆรอบตัวเรานานๆแบบจริงจังสังเกตการเปลี่ยนแปลงของแสงของฤดู แบบที่โมเน่ทำบ้างเนี่ยการรับรู้โลกของเราจะเปลี่ยนไปไหมนั่นสินะครับ หรือการที่เราสร้างสภาพแวดล้อมบางอย่างขึ้นมาเพื่อตัวเอง อย่างสวนของโมเน่เนี่ยมันจะส่งผลต่อความคิดสร้างสรรค์ของเราได้มากน้อยแค่ไหน ก็น่าเก็บไปคิดต่อดีนะครับ